ในบรรดาเรื่องราวของสัตว์ประหลาดที่มีความลึกลับน่าสยดสยองที่ทำให้พวกเราได้เพลิดเพลินพร้อมกับขนลุกและเสียวสันหลังไปพร้อมๆกันในปัจจุบันนี้เห็นจะไม่มีใครโด่งดังเกินเทเวอร์เฮนเดอร์สันและเรื่องราวขององค์กรลับอย่าง SCP อีกแล้วแต่ก็อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจและรู้จักพวกเขาคลิปนี้เราจึงขอสรุปข้อมูลย่อๆมาฝากให้ทุกคนได้เกิดความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นค่ะเทเวอร์เฮนเดอร์สันอาศัยอยู่ในประเทศแคนาดาเขามักจะโพสต์รูปภาพของสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดลึกลับหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวต่างๆลงในโลกโซเชียลจนได้รับความสนใจและมีผู้ติดตามอย่างมากมายภาพที่เขาโพสต์จะดูมีความหลอนน่ากลัวและให้ความรู้สึกขนลุกถูกใจผู้นิยมชมชอบเรื่องราวลึกลับอย่างมากบางครั้งเขาก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความสั้นๆแล้วก็เปิดโอกาสให้คนดูได้ร่วมให้ข้อมูลเติมเต็มเรื่องราวของสัตว์ประหลาดร่วมกันเทเวอร์เฮนเดอร์สันมีผลงานเป็นหนังสือเล่มแรกชื่อว่าเสียงแปลกๆในห้องว่างเปล่าและเล่มที่2ชื่อสิ่งเลวร้ายกำลังจะมาถึงซึ่งเป็นหนังสือชุดรวมรูปภาพมอนสเตอร์และสัตว์ประหลาดพร้อมกับเรื่องสยองขวัญสั้นๆประกอบเทเวอร์เฮนเดอร์สันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย OCAD ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่โด่งดังด้านการสอนศิลปะและการออกแบบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดาเมื่อเขายังเป็นเด็กพ่อของเขามักจะเล่าและแนะนำให้เขารู้จักเรื่องสยองขวัญอยู่เสมอจึงทำให้เขาสนใจเรื่องสยองขวัญตั้งแต่นั้นมาภาพสัตว์ประหลาดของเขามีชื่อเสียงโด่งดังหลายตัวเช่นหนอนสะพานลองฮอสการ์ตูนแคทการ์ตูนด็อกสมายรูมเดย์17เบกกิ้งนิวชิคเก้นโกสต์และอื่นๆอีกมากมายแต่ที่โด่งดังที่สุดก็คือ Silent Head เปรตหัวลำโพงที่มีผู้นำไปสร้างเป็นมอดในวิดีโอเกม Fallout 4 และเกมอื่นๆอีกมากมายต่อไปเรามาฟังเรื่องราวของ SCP กันบ้าง SCP เป็นชื่อขององค์กรลับที่รัฐบาลประเทศต่างๆร่วมมือกันจัดตั้งขึ้นมีหน้าที่ตรวจสอบหาสัตว์ประหลาดวัตถุหรือเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติต่างๆแล้วนำมากักกันจัดเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์จิตวิญญาณไสยศาสตร์ที่เห็นว่ามันเป็นอันตรายกับมนุษย์องค์กร SCP จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามชื่อย่อขององค์กรก็คือ S หมายถึง Secure การควบคุม C หมายถึง Contain การกักกันและ P หมายถึง Protect การป้องกัน SCP มีอยู่หลายสาขาทั่วโลกเช่นในประเทศรัสเซียจีนญี่ปุ่นรวมถึงประเทศไทยด้วยมีการตั้งชื่อรหัสของสิ่งที่พวกเขาขึ้นบัญชีไว้โดยใช้อักษรย่อว่า SCP แล้วตามด้วยหมายเลข SCP แต่ละสาขาจะต้องระบุอักษรย่อแต่ละประเทศกำกับไว้เช่นสัตว์ประหลาด T-Rex ของประเทศไทยได้รับการตั้งชื่อว่า SCP-903TH ถ้าไม่มีการระบุอักษรประเทศต่อท้ายไว้แสดงว่ามาจากเว็บไซต์หลัก SCP Foundation โดย SCP จะแบ่งได้เป็น3ระดับคือระดับเซฟหมายถึงพวกที่ไม่ค่อยอันตรายหรือองค์กรแน่ใจว่าสามารถควบคุมได้แน่นอนแล้วระดับยูคิดมีความอันตรายพอสมควรความเข้าใจ SCP ระดับนี้ยังไม่มากพอมีการควบคุมที่ค่อนข้างแน่นอนแต่อาจมีโอกาสหลุดไปได้ระดับคีเทอร์มีความอันตรายต่อมนุษย์อย่างมากและอาจจะหลุดจากที่ควบคุมได้ง่ายองค์กร SCP ได้ควบคุมสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดไว้หลายตัวเช่น SCP-049 หมออีกาดำหมอรักษากาฬโรคแต่เป็นหมอที่อันตรายเอาแน่เอานอนไม่ได้ SCP-173 The Sculpture รูปปั้นมรณะที่ต้องจ้องตาของมันตลอดเวลาไม่เช่นนั้นมันจะเข้าโจมตีเรา SCP-939 อสุรกายสีแดงเป็นสัตว์นักล่าตาบอด SCP-096 ชายขี้อาย
ชายผิวซีดที่ห้ามให้มนุษย์สบตาหรือมองหน้า ไม่เช่นนั้นเขาจะโกรธและทำร้าย เรื่องราวของ SCP โด่งดังจนมีผู้นำไปสร้างเกมหลายเกม เช่น SCP Containment Breach และมอดเสริมของเกมต่างๆ มากมาย บางครั้งก็มีข้อถกเถียงกันอยู่เสมอว่าสัตว์ประหลาดบางตัวเป็นของเทเวอร์หรือ SCP กันแน่ ซึ่งความเป็นจริงแล้วองค์กร SCP เป็นองค์กรที่คอยรวบรวมสัตว์ประหลาดและสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อยู่แล้ว ก็ไม่แปลกอะไรที่ทาง SCP จะบรรจุสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดของเทเวอร์ฮันดิสันเข้าไปในองค์กรของ SCP ด้วย ตัวอย่างเช่น Big Charlie ก็ได้ถูกบรรจุอยู่ในองค์กร SCP ด้วยหมายเลข SCP-4158 ซึ่งสามารถค้นหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์หลัก SCP Foundation คราวนี้ทุกๆคนก็คงพอจะเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับเทเวอร์ฮันดิสันและองค์กรลับ SCP กันแล้วนะคะ มีความคิดเห็นอย่างหลากหลายที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงของทั้งคู่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง บางคนก็เชื่อว่าเป็นเพียงผลงานภาพที่สร้างขึ้น หรือเป็นเพียงแค่วรรณกรรม แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ว่าเป็นผลงานที่สร้างขึ้น แต่ก็อ้างอิงและมีข้อมูลที่เป็นจริงอยู่ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ เพื่อนๆมีความคิดอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ